สวัสดีครับวันนี้เรามากินตำป่ากันดีกว่านะครับซึ่งตำป่าทะเลนะครับก็รวมอะทั้งป่าทั้งทะเลอะก็มีหลายอย่างทั้งกุ้งทั้งแซลมอนทั้งหมึกทั้งอะไรนะไหลบัวไหลบัวอร่อยกินน้ำยิ่งเผ็ดพริกที่ตัวกุ้ง
อืมไหลบวกกับแซลมอนอืมหมูยอออกปากไปเลยเขาบอกว่าเผ็ดอะไรนะ เผ็ดไฟออกปากแมงวันได้กลิ่นมาแล้ว หมูยอที่เขาบอกว่าน้ำหูน้ำตาไหลสุดยอดพี่น้องทำปลานะครับ